ขอต้อนรับสู่ซีรีส์แคนาดาครับโดยทริปนี้ผมจะพาทุกคนเดินทางไปประเทศแคนาดากันครับโดยจะเริ่มต้นจากการพาทุกคนไปเที่ยวเมืองแวนคูเวอร์รัฐบริติชโคลัมเบียจากนั้นผมก็จะพาทุกคนเดินทางไปกับรถไฟขบวน The Canadian ซึ่งเป็นรถไฟขบวนที่ยาวที่สุดเป็นอันดับ2ของโลกโดยเดินทางจากเมืองแวนคูเวอร์ไปโตรอนโตโดยใช้เวลาเดินทางทั้งหมด5วัน4คืนผ่าน5รัฐของแคนาดาซึ่งผมก็ได้เก็บภาพวิวทิวทัศน์ที่สวยงามระหว่างทางแล้วก็ภาพบรรยากาศในรถไฟมาฝากทุกคนครับแล้วผมก็จะพาทุกคนเที่ยวในเมืองโตรอนโตรัฐออนทาริโอแล้วก็จะพาไปชมความยิ่งใหญ่ของน้ำตกในแองการ่าฝั่งแคนาดาพาไปชมไฮไลท์ต่างๆอย่างเช่นอุโมงค์ใต้น้ำตกแล้วก็เก็บบรรยากาศทั้งกลางวันและกลางคืนมาฝากกันครับแล้วก็ปิดท้ายด้วยการเดินทางกลับจากสนามบินโตรอนโตเพียร์สันกลับมายังกรุงเทพครับสำหรับเอพิโซดนี้ก็เป็นเอพิโซดแรกที่ผมจะพาทุกคนออกจากกรุงเทพที่สนามบินสุวรรณภูมิไปแวนคูเวอร์ด้วยสายการบินโคเรียนแอร์โดยผมจะไปเปลี่ยนเครื่องที่สนามบินอินชอนซึ่งผมก็ได้ใช้บริการฟรีทรานสิตทัวร์ของสนามบินอินชอนด้วยครับจากนั้นผมก็จะเดินทางต่อจากสนามบินอินชอนไปยังเมืองแวนคูเวอร์ซึ่งผมก็ได้เก็บภาพบรรยากาศการเดินทางบนเครื่องบินชั้นอีโคโนมีรวมถึงขั้นตอนการเดินทางการเปลี่ยนเครื่องตั้งแต่กรุงเทพไปถึงเมืองแวนคูเวอร์มาฝากทุกคนครับไปชมกันได้เลยครับตอนนี้ผมมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิประมาณ2 ทุ่มครับแถวเช็คอินของโคเรียนแอร์ก็ยังไม่ยาวครับเช็คอินเรียบร้อยแล้วครับกระเป๋าโหลดก็จะไปรับที่แวนคูเวอร์เลยครับขึ้นไปต่อที่การตรวจสอบสัมภาระแล้วก็ตม.ขาออกเลยครับเที่ยวบินที่จะไปอินชอนคืนนี้จะออกเวลาประมาณ5 ทุ่มครับผมเลยจะไปแวะทานอาหารที่ลาวช์ก่อนครับมาแวะทานอาหารเย็นที่ Miracle Lounge ที่ Concourse D ครับแน่นอนว่าที่ Lounge นี้ก็ต้องกินข้าวมันไก่ครับเวลายังเหลือก็แวะไปนั่งพักผ่อนอีกสักพักหนึ่งครับพอถึงเวลาที่เครื่องบินใกล้จะออกก็เดินไปที่เกตครับปกติก็ไม่ค่อยสังเกตครับว่ามี Miracle Lounge ตรงนี้ด้วยดูคนน้อยกว่าตรง Concourse D มากเลยครับเที่ยวบินของผมในคืนนี้ก็คือไฟลท์ KE 652ซึ่งจะเดินทางออกจากเกต G4 ครับเครื่องบินของไฟลท์นี้จะเป็น Boeing 787-900 ครับก่อนขึ้นเครื่องก็หยิบหูฟังไปคนละอันครับมาถึงที่นั่งแล้วครับไฟลท์นี้ผมนั่งริมทางเดินครับสำหรับไฟลท์จากกรุงเทพไปโซลใช้เวลาประมาณ5 ชั่วโมงครึ่งครับก็จะมีหมอนผ้าห่มแล้วก็รองเท้าแตะให้ครับอาหารผมเลือกเป็นแบบซีฟู้ดมิลครับไฟลท์นี้ได้มาเป็นผัดหมี่ทะเลผลิตโดยครัวการบินไทยครับตอนนี้บินเข้าสู่น่านฟ้าเวียดนามแล้วครับเดี๋ยวพาไปชมห้องน้ำกันนิดนึงครับตอนนี้ก็ได้เวลาเช้าแล้วใกล้จะถึงโซลอินชอนแล้วครับ
ปกติผมก็จะไปที่ช่องทรานสเฟอร์ครับแต่ครั้งนี้ผมจะต้องไปที่ Arrival เพราะว่าจะต้องผ่านการตรวจคนเข้าเมืองเพื่อที่จะไปใช้บริการทรานสิตทัวร์ของสนามบินอินชอนครับถ้าใครจะเปลี่ยนเครื่องเลยก็เข้าที่ช่องทรานสเฟอร์นี้ได้เลยครับส่วนใครที่จะเดินทางเข้าประเทศเกาหลีหรือจะออกไปข้างนอกระหว่างทรานสิตก็จะต้องเดินต่อไปที่ตรวจคนเข้าเมืองครับสำหรับใครที่ทำ KETA มาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องกรอก Arrival Card ครับตม.เกาหลีใช้เวลานานมากเลยครับผมอยู่ในแถวประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งได้ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ไม่ถามอะไรเลยครับใครที่เดินทางเข้าเกาหลีก็มารับกระเป๋าที่สายพานครับแต่ของผมกระเป๋าจะถูกส่งตรงไปถึงแวนคูเวอร์เลยครับก็เลยไม่ต้องรับกระเป๋าเดี๋ยวจะเดินออกไปข้างนอกเลยครับพอออกมาด้านนอกแล้วก็จะเดินต่อไปที่เคาน์เตอร์ฟรีโคเรียทันสิททัวร์ครับจริงๆแล้วที่ผมลงทะเบียนมาผมจะได้ไปเที่ยวที่พระราชวังของเกาหลีแต่เนื่องจากวันนี้ในเมืองมีการชุมนุมประท้วงเขาเลยเปลี่ยนให้ไปเที่ยววัดแทนครับพอเช็คอินเสร็จแล้วก็จะได้สายห้อยคอแบบนี้มาครับพอได้เวลาแล้วเขาก็จะพาไปขึ้นรถบัสครับตอนนี้เป็นต้นเดือนเมษาที่เกาหลีก็ยังหนาวอยู่ครับรถบัสมาถึงแล้วครับรถบัสก็จะรับคนมาจากเทอร์มินอล1ก่อนครับกำลังเดินทางไปที่วัดชอนดึงซาครับวันนี้ฝนก็ตกทั้งวันเลยครับมาถึงลานจอดรถแล้วก็กางร่มเดินขึ้นเขาไปครับเดี๋ยวผมก็จะลงมากินอาหารเที่ยงที่ร้านนี้ครับทางเดินขึ้นเขาเขาก็จะมีแผ่นเหมือนกระสอบมาปูให้เดินได้สะดวกครับถ้าไม่ติดเรื่องฝนบรรยากาศธรรมชาติถือว่าดีมากเลยครับขึ้นมาถึงบนวัดแล้วครับเดินขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเจอกับตะเกียงสีสันสดใสที่ห้อยอยู่เป็นแนวครับ
เดินมาชมวิวตรงนี้ครับข้างล่างก็จะมีเหมือนเป็นโอ่งน้ำอยู่เยอะเลยครับแต่ก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่านะครับก็จะเห็นวิวได้ไม่ไกลครับเพราะว่ามีทั้งฝนและหมอกครับในวัดก็ร่มรื่นสงบดีครับที่อาคารด้านล่างนี้ก็เหมือนจะมีทำพิธีอยู่นะครับเดี๋ยวจะเดินลงไปกินข้าวแล้วครับถึงทัวร์จะฟรีแต่อาหารก็ต้องจ่ายเองนะครับตอนนี้ก็มาอีกจุดหนึ่งครับเป็นเหมือนป้อมปราการเก่าครับแต่พอมาถึงแล้วไกด์ก็เพิ่งรู้ว่าปิดปรับปรุงอยู่ครับเขาพาเดินชมรอบๆครับข้างล่างจะเป็นป้อมปืนใหญ่ครับกำลังเดินทางกลับสนามบินอินชอนแล้วครับมาทานสิทธิ์ทัวร์วันนี้ก็เปียกฝนไปหมดเลยครับรถบัสก็จะไปจอดที่เทอร์มินอล1ก่อนครับกลับมาถึงสนามบินอินชอนเทอร์มินอล2แล้วครับกลับมาถึงแล้วก็เอาสายคล้องคอไปคืนที่เคาน์เตอร์แล้วก็ขึ้นไปที่ชั้น Departure ได้เลยครับขึ้นมาแล้วก็สามารถเดินเข้าไปที่จุดตรวจเช็คสัมภาระแล้วก็ตม.ขาออกได้เลยครับไม่ต้องไปที่เคาน์เตอร์เช็คอินแล้วนะครับเพราะว่าได้ตั๋วขาที่ไปแวนคูเวอร์จากเคาน์เตอร์เช็คอินที่กรุงเทพมาแล้วครับตม.ขาออกคนน้อยมากเลยครับใช้เวลาเร็วมากพอเข้ามาด้านในแล้วเดี๋ยวผมจะไปหาอะไรกินที่มาติน่าเลาจ์ครับมาติน่าเลาจ์เป็นเลาจ์ขนาดใหญ่ครับแต่คนก็เยอะมากเลยครับต่อแถวเข้าเลาจ์อยู่ประมาณ15นาทีได้ครับบรรยากาศภายในเลาจ์ครับตอนที่ออกไปทรานสิตทัวร์เจ้าหน้าที่ก็ให้บัตรส่วนลดห้องอาบน้ำมาด้วยครับสำหรับใครที่ไม่ได้เข้าเลาจ์ที่นี่ก็มีฟู้ดคอร์ทอยู่ด้วยครับเดี๋ยวผมจะเดินต่อไปที่ห้องอาบน้ำครับไปอาบน้ำให้สดชื่นหน่อยก่อนที่จะเดินทางอีก10 กว่าชั่วโมงครับห้องอาบน้ำจะอยู่ที่ Transfer Lounge ด้านบนครับ
บริเวณนี้ก็จะมีร้านกาแฟแล้วก็ที่นั่งที่นอนอยู่ด้วยครับเดินตามป้ายมาที่ห้องอาบน้ำครับทีแรกก็นึกว่าปิดอยู่ครับแต่จริงๆก็เปิดให้บริการครับค่าบริการหลังหักส่วนลดแล้วอยู่ที่ 5,000 โคเรียนวอนครับหรือจะจ่าย5 US ดอลลาร์ก็ได้ครับแต่ดูแล้วจ่ายเป็นโคเรียนวอนถูกกว่าครับมีสบู่แชมพูผ้าขนหนูให้ครับได้อาบน้ำแล้วก็สดชื่นขึ้นเยอะเลยครับเพราะว่าเมื่อกี้นี้ออกไปข้างนอกเปียกฝนมาครับพามาดูสกายฮับลาวจ์ใหม่ครับทีแรกก็ไม่เห็นว่ามีเล้าอยู่ตรงนี้ด้วยครับเที่ยวบินที่ผมจะเดินทางต่อไปแวนคูเวอร์ก็คือไฟล์ KE 071ออกเวลา 18:45 ครับตอนนี้ก็กำลังเดินไปที่เกตแล้วครับระหว่างทางก็แวะดูเครื่องบินนิดนึงครับแต่ละปีกของสนามบินอินชอนเทอร์มินอล 2ก็เดินค่อนข้างไกลอยู่ครับมาถึงเกต242แล้วครับเครื่องบินที่จะพาผมไปแวนคูเวอร์ในวันนี้จะเป็นเครื่องบิน Boeing 787-10 ครับเลขทะเบียน HL 8536 ครับพอดียังมีเวลาเหลือก็เลยแวะมาซื้อเครื่องดื่ม Starbucks ก่อนครับได้เวลาขึ้นเครื่องแล้วครับที่นั่งของผมจะอยู่บอร์ดดิ้งโซน 3 ครับซึ่งก็ได้ขึ้นเครื่องเป็นโซนสุดท้ายครับมาถึงที่นั่งของผมแล้วครับซึ่งก็เป็นที่นั่งแถวแรกสุดของชั้นอีโคโนมีครับข้อดีของแถวนี้ก็คือยืดขาได้สบายครับแต่ข้อเสียก็คือไม่มีที่เก็บของใต้ที่นั่งแล้วก็อาจจะขาดความเป็นส่วนตัวไปนิดนึงครับใต้ที่นั่งก็มีช่องเสียบ USB ครับฝนตกตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ก็ยังตกอยู่ครับเครื่องบินกำลังถอยออกจากเกตแล้วครับ
รื่องบินแท็กซี่มาถึงรันเวย์แล้วครับจริงๆอยากจะถ่ายวิดีโอช่วงที่เครื่องบินขึ้นครับแต่ก็ติดตรงที่ว่าไม่มีการหลีไฟในเคบินขณะที่เครื่องบินเทคออฟครับรวมถึงด้านนอกก็ฝนตกด้วยก็เลยทำให้ได้ภาพที่ถ่ายออกมาเป็นแบบนี้ครับจอทีวีของที่นั่งแถวหน้าก็จะซ่อนอยู่ด้านล่างของที่วางแขนครับในเครื่องบินลำนี้ก็มีบริการ Wi-Fi แต่ก็ต้องเสียเงินครับซึ่งผมก็ซื้อแพ็กเกจแบบแชทครับก็สามารถแชทคุยกับเพื่อนได้ตลอดทางครับอาหารมื้อแรกหลังเครื่องเทคออฟเป็นปลาแซลมอนย่างครับซึ่งผมก็รีเควสเป็นซีฟู้ดมิลมาครับข้อดีของเครื่องบิน Boeing 787 ก็คือหน้าต่างที่มันสามารถปรับระดับความสว่างได้ครับเลยทำให้สามารถดูวิวข้างนอกระหว่างทางได้โดยที่แสงไม่รบกวนผู้โดยสารท่านอื่นเท่าไหร่ครับตอนนี้กำลังอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกครับระยะทางจากโซลไปแวนคูเวอร์ก็อยู่ที่ 8,645 กิโลเมตรครับมีหนังให้ดูเยอะอยู่ครับแต่ผมเลือกดูหลานม่าครับดูไปก็น้ำตาไหลจนคนข้างๆงงครับดูหนังไปด้วยขณะทานอาหารเช้าครับแล้วก็ดูวิวท้องฟ้าด้านนอกไปด้วยครับระหว่างทางก็มีหลุมอากาศอยู่หลายช่วงครับเครื่องบินเริ่มลดระดับจนเห็นน้ำทะเลแล้วครับก่อนเครื่องจะลงก็แวะไปห้องน้ำก่อนครับมองออกไปข้างนอกหน้าต่างก็เริ่มจะเห็นภูเขาที่มีหิมะปกคลุมครับใกล้จะแลนดิ้งที่สนามบินแวนคูเวอร์แล้วครับตอนนี้เครื่องบินก็กำลังตีโค้งเพื่อที่จะลงจอดที่รันเวย์ของสนามบินแวนคูเวอร์ครับเมืองแวนคูเวอร์ที่มีฉากหลังเป็นภูเขาครับ
มาถึงสนามบินแวนคูเวอร์โดยสวัสดิภาพครับแอร์นิวซีแลนด์ก็ลงตามมาครับบินมาไกลมากหอบังคับการบินของสนามบินแวนคูเวอร์ครับมาถึงเกตแล้วครับออกมาจากเครื่องแล้วก็เดินต่อไปที่ตรวจคนเข้าเมืองเลยครับการตรวจคนเข้าเมืองของที่นี่เร็วมากเลยครับหลักๆจะเป็นการใส่ข้อมูลกับเครื่องคีย์ออสแล้วก็ได้มาเป็นสลิปครับเพื่อไปยื่นให้กับเจ้าหน้าที่ตรงทางออกเจ้าหน้าที่ก็จะมีคำถามเล็กน้อยครับออกมาถึงจุดรับกระเป๋าครับออกมาถึงจุดนัดพบสนามบินแวนคูเวอร์แล้วครับบันไดเลื่อนนี้ก็ขึ้นไปที่ขาออกหรือ Departure ครับเดี๋ยวผมจะขึ้นรถไฟเข้าเมืองแวนคูเวอร์ครับจากอาคารเทอร์มินอลก็เดินข้ามถนนไปที่สถานีรถไฟฝั่งตรงข้ามครับเดินตามป้ายเทรนทูซิตี้ไปครับเดี๋ยวต้องมาซื้อตั๋วก่อนครับผมก็ซื้อตั๋วแบบ One Day Pass ไปเลยครับ
สำหรับรถไฟจากสนามบินเข้าเมืองจะเป็นสายแคนาดาไลน์ครับใช้เวลาเดินทางประมาณครึ่งชั่วโมงผมมาลงที่สถานีแวนคูเวอร์ซิตี้เซ็นเตอร์ครับในที่สุดก็มาถึงแวนคูเวอร์แล้วครับเดี๋ยวผมก็จะเดินต่อไปที่โรงแรมครับสำหรับเอพิโซดหน้าผมก็จะพาทุกคนไปเที่ยวในแวนคูเวอร์กันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ